นิยายเสียงวายเรื่องชั่วโมงพิศวงคืนมรณะภาคยูเอกเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้เรื่องผีที่นำมาเขียนเกิดจากการแต่งเติมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลจริงหรือสถานที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะตอนที่ 3 วิญญาณจากบ่อน้ำหมู่ดวงดาวระยิบระยับประดับบนฟากฟ้ายามทิวาดวงจันทราสีขาวนวลกลมตัวลอยเด่นเหนือหมู่ดาวในยามราตรีความเงียบสงบในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงปราศจากเสียงของเหล่ามีชีวิตสายลมเย็นเยือกพัดผ่านไปทั่วบริเวณอาณาเขตคืนนี้ยังเป็นค่ำคืนที่เงียบสงบดั่งเช่นปกติแต่ทว่าติ้งจ๋อมเสียงของหยดน้ำดังเงาความมืดมิดเข้ามาในโสตประสาทของผู้ที่นอนหลับอยู่บนเตียงอันหนานุ่มเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องภายใต้ความมืดหยดน้ำเริ่มดังต่อเนื่องดังหยดอยู่ใกล้ๆเด็กสาวเรือนผมสีน้ำตาลอ่อนยาวสยายนอนขดกายอย่างหวาดหวาดใบหน้าสีขาวผ่องเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าความกดดันจากภายในส่งผลให้เด็กสาวค่อยๆกระพริบตาทีก่อนลืมตาตื่นเธอหายใจหอบเหมือนกับกลั้นหายใจมาเนิ่นนานไม่นะฉันไม่ได้ทำซุ้มเสียงที่เอ่ยจากปากของเธอสั่นเครือไปด้วยความหวาดกลัวเสียงหยดน้ำยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเขย่าประสาทของเด็กสาวให้ตื่นกลัวจนเธอต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นคลุมร่างราวกับไม่อยากรับรู้และไม่อยากเห็นไม่นะอย่ามานะปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่ได้ทำหยาดน้ำใสล้นจากเบ้าตาความเย็นเสียววาบจากปลายเท้าดังเหมือนมีบางสิ่งมาสัมผัสเสียงฟันกระทบกันดังขึ้นภายใต้ผ้าห่มหนาเธอแทบสิ้นเรี่ยวแรงความเหนื่อยล้าจากความหวาดกลัวฉันเหงาเด็กสาวอยากกรีดร้องด้วยความกลัวเธอพยายามดิ้นเพื่อหนีแต่ร่างกายไม่สามารถขยับได้เสียงอู่อี้ในลำคอดั่งถูกสะกดจากความลึกลับบางอย่างเสียงนกน้อยร้องขับขานในยามเช้าร่างบางเพรียวของเด็กหนุ่มเดินเข้ามาในห้องซึ่งไร้ร่างของผู้คนเด็กหนุ่มมาหยุดเดินที่โต๊ะของตนเขาจัดเก็บกระเป๋าเข้าที่อย่างเรียบร้อยจากนั้นจึงเดินตรงไปยังแจกันดอกไม้ที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะที่ตั้งตรงหน้ากระดานรุณสาวัตรเด็กหนุ่มร่างสูงเรือนผมสีน้ำตาลเข้มเขาเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทีงัวเงียของคนเพิ่งตื่นอรุณสวัสดิ์ริวจังยูเอเขาแอบหัวเราะกับท่าทางของอีกฝ่ายที่เดินไปนั่งยังโต๊ะของตัวเองน่าเบื่อที่สุดทำไมฉันถึงต้องมาเป็นเวรแบบนี้ด้วยนะริวอิจิบ่นขึ้นมาวันนี้เขาเป็นเวรเช้าเดิมที่วันนี้เขาจะต้องมาเข้าเวรกับเพื่อนอีกคนแต่เสียดายที่อีกฝ่ายดันป่วยไม่มาโรงเรียนทำให้ยูเอได้รับหน้าที่แทนจะว่าไปแล้วเพื่อนคนนี้ของเขานับตั้งแต่ยูเอะมาก็ป่วยทันทีเห็นที่เขาต้องแวะไปหาที่บ้านแล้วถึงจะรับรู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบป่วยเป็นประจำก็เถอะเอาเถอะนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนน้ำในแจกันก่อนส่วนริวจังก็ทำความสะอาดกระดานดำกับจัดการช็อกให้เรียบร้อยนะพอสั่งคนง่วงเรียบร้อยว่าแล้วเด็กหนุ่มก็กำลังเดินออกจากประตูทันทีเดี๋ยวก่อนสิยูเอะนายจะให้ฉันจัดการเจ้าพวกนี้เหรอยูเอะหยุดชะงักก่อนหันมากับอีกฝ่ายด้วยใบหน้าเหมือนพ่อพระก็ริวจังอยากมาช้าเองก็ให้จัดการเรื่องยากๆไปส่วนผมก็ขอทำแค่นี้แล้วกันจากนั้นเด็กหนุ่มจึงเดินออกจากห้องไปไม่หันกลับมามองอีกฝ่ายอีกปล่อยให้ริวอิจินั่งถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายก่อนที่จะลุกขึ้นไปจัดการตามที่ร่างบางสั่งเวลาผ่านไม่กี่นาทีเด็กนักเรียนต่างทยอยกันมาโรงเรียนอย่างหนาตาบางคนก็มาอวดกระเป๋าใบใหม่บ้างก็มือถือเครื่องใหม่หรือไม่ก็เรื่องอื่นๆกันอย่างสนุกสนานเด็กสาวเจ้าของเรือนผมสีน้ำตาลอ่อนยาวสลวยเดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างช้าๆในตาดูเหมือนลอยขอบตามีรอยช้ำเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนแถมยังมีอาการผวาเมื่อมีคนเดินผ่านอ้าวซาเอะจังเป็นอะไรไปน่ะซึกิซาวะนานาโกะทักเพื่อนสาวที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการห้องเธอมีสีหน้าผ่อนคลายลงกว่าเมื่อครู่มากไม่มีอะไรจ้ะนานาโกะช่วงนี้ฉันอ่านหนังสือดึกไปหน่อยนานาโกะมองซาเอะเธอเหมือนจะไม่เชื่อสิ่งที่เพื่อนสาวเลยสักนิดแต่เธอดูซีดไปนะยังไงก็อย่าอ่านหนังสือดึกอีกล่ะนานาโกะยังด้วยความเป็นห่วงแม้จะไม่รู้ว่าซาเอะมีอะไรปิดบังเธออยู่หรือเปล่าเธอก็คงทำได้เลือกที่จะเชื่อใจจะขอบใจนะ
เด็กสาวมีสีหน้ากังวลแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมามากกว่านั้นงั้นเราไปทำหน้าที่ของเรากันดีกว่าซึกิซาวะยิ้มพวกเธอเดินเข้าไปหาริวอิจิกับยูเอะเพื่อถามไถ่เรื่องของเมื่อวานเดิมตอนนี้ทั้งสองคนกำลังนั่งงอถกเถียงกันตามปกติโดยมีสาวน้อยอย่างซากุระนั่งเฝ้าอย่างเบื่อหน่ายเพราะไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกันเวลายามเช้าช่างรวดเร็วอะไรเช่นนี้ผ่านช่วงเวลาเรียนไปอย่างน่าเบื่อหน่ายเสียงสัญญาณบอกเวลาพักเที่ยงก็มาถึงราวกับเสียงสวรรค์ที่พัดผ่านความน่าเบื่อเหล่านี้ให้หายไปทุกคนในห้องต่างทยอยกันออกไปหาอะไรทานบางคนห่อข้าวมาก็นั่งกินกันเป็นกลุ่มเฉกเช่นทุกครั้งเฮยูเอะเที่ยงนี้ทานอะไรกันดีริวอิจิเอ่ยถามยูเอะที่กำลังเก็บหนังสือเรียนลงใต้โต๊ะเรียนเด็กหนุ่มหันมายิ้มเหมือนทุกครั้งนั้นสินะเดี๋ยวไปถึงโรงอาหารก็คงเลือกได้เองเขาตอบเพราะยังเลือกไม่ได้ว่าวันนี้จะทานอะไรดีเมื่อวานเขาทานข้าวกับแกงกะหรี่ไปแล้วด้วยคงต้องไปเดินดูว่ามีอะไรที่น่าทานเพิ่มหรือเปล่าหากไม่มีเขาคงได้ทานขนมปังแล้วฉันกินอาหารตามริวอิจิแล้วกันนะเด็กสาวเสียงหวานเอ่ยเธอกระโดดกอดคอแฟนหนุ่มจากด้านหลังทำให้ริวอิจิตกใจร้องเสียงหลงยายซากุระตกอกตกใจหมดริวอิจิโวยอย่างหงุดหงิดกับการถูกจู่โจมของเด็กสาวยูเอะแอบหัวเราะให้กับทั้งคู่ร่างสูงได้แต่ถอนหายใจทำไมแค่นี้ก็ตกใจแล้วริวอิจินายขวัญอ่อนไปนะเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงงอนๆแต่เธอเข้าใจริวอิจิอีกฝ่ายพูดแบบนี้ตั้งแต่คบกันแล้วจึงไม่ได้มีความรู้สึกโกรธอะไรแฟนหนุ่มคนนี้เลยความสนิทสนมของคนทั้งคู่เหมือนเพื่อนมากกว่าแฟนเสียอีกหากเลิกกันทั้งสองก็คงยังมานั่งหยอกนั่งบ่นนั่งด่ากันได้อย่างแน่นอนริวอิจิถอนหายใจแล้วยอมให้แฟนสาวก่อนจับมือเธอถ้างั้นฉันกับยายนี้ไปจองที่นั่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวนายค่อยตามไปแล้วกันริวอิจิสภาวะจำยอมได้แต่มองยูเอะได้สิเด็กหนุ่มยิ้มเขามาอยู่ได้3 วันแล้วเส้นทางในโรงเรียนพอจะจำได้บ้างการเดินไปโรงอาหารก็ไม่ใช่เรื่องยากไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่ต้องเดินตามริวอิจิกับซากุระไปโรงอาหารเมื่อเขาเก็บอุปกรณ์การเรียนเรียบร้อยยูเอะจึงลุกจากที่นั่งเพื่อไปทานอาหารกลางวันทันใดนั้นความรู้สึกบางอย่างก็ผุดขึ้นจนเสียวสันหลังความเยือกเย็นปกคลุมไปทั่วบริเวณห้องแต่ก็แปลกทั้งที่รู้สึกดังกล่าวแต่ทุกคนภายในห้องกลับดูเหมือนปกตินอกจากเด็กสาวที่นั่งนิ่งอยู่ที่นั่งของตนอย่างเงียบๆและเสียงหยดน้ำที่ได้ยินคุณคิตามิยะเด็กสาวสะดุ้งเธอรีบมองคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าที่เรียกเธอด้วยสีหน้าระแวงอย่างเห็นได้ชัดทำให้ยูเอะรู้สึกแปลกใจที่เขาเข้ามาทักก็เพราะเห็นสีหน้าอีกฝ่ายดูไม่ดีตั้งแต่เช้ากลัวจะเป็นลมเพราะสีหน้านวลนั้นขาวซีดราวกับคนไม่มีชีวิตมีอะไรเหรอโคบายาชิคุงเด็กสาวเอ่ยเสียงสั่นฝืนยิ้มราวกับพยายามทำตัวเป็นปกติพักเที่ยงแล้วเห็นคุณไม่ได้ขยับไม่ไปทานข้าวเหรอครับยูเอะยิ้มชวนให้บรรยากาศที่น่าอึดอัดของเด็กสาวเจือจางลงเธอยิ้มน้อยๆราวกับเขินขึ้นมาหน่อยๆพอดีห่อข้าวมาณตอนนี้ก็รอนานาโกะที่เอางานไปส่งห้องอาจารย์เขาพยักหน้ารับรู้งั้นดีแล้วครับเด็กสาวมองใบหน้าสวยหน้ามองของยูเอะแล้วเกิดอาการเขินหน่อยๆจนยกมือลูบเรือนผมตัวเองอย่างไม่รู้ตัวเธอไม่เคยได้คุยกับนักเรียนใหม่แบบนี้จึงเกิดความรู้สึกสับสนทำตัวไม่ถูกพร้อมทั้งไม่อยากให้ยูเอะคิดว่าเธอเข้าถึงยากอ้าวโคบายาชิคุงซึกิซาวะนานาโกะเดินเข้ามาเอ่ยทักเธอเดินไปยังโต๊ะตนเองพร้อมหยิบข้าวกล่องแล้วเดินตรงมายังทั้งคู่ระหว่างนั้นคิตามิยะซาเอะก็เก็บสมุดแล้วยังไม่ไปทานข้าวอีกเหรอเดี๋ยวจะไปแล้วงั้นไม่รบกวนทั้ง2 คนละนะไปก่อนล่ะริวจังรออยู่ยูเอะโบกมือลาทั้ง2 สาวเขาสาวเท้าออกมาด้วยความประหลาดใจตอนที่เขาเข้าไปทักเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งบางอย่างแต่ตอนนี้กลับเหมือนไม่มีอะไรแม้แต่น้อยหรือว่าเราหูฝาดไปนะยูเอะพึมพำกับตนเองดวงตาสีดำนินหลุบต่ำโดยบังเอิญเขามองรอยน้ำที่อยู่ตรงเท้าพร้อมกับกวาดมองหาที่มาสายตาสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้ยูเอะไม่อาจยืนอยู่ตรงนั้นได้อีกสิ่งที่ทำให้เขาเองก็ต้องรีบเดินออกมาอย่างหวาดหวาดไม่จริงหน้าเมื่อกี้ยังไม่มีเลยสิ่งที่เด็กหนุ่มมองเห็นเมื่อกี้นั้นคือรอยน้ำที่หยดเป็นทางยาวรอบๆตัวของคิตามิยะซาเอะกับเงาร่างดำทะมึนที่ซ้อนทับกับตัวเด็กสาวนี้นานาโกะเด็กสาวเรือนผมสีน้ำตาลยาวเอ่ยกับเพื่อนซึ่งนั่งทานข้าวอยู่เบื้องหน้าหลังจากที่ยูเอะเดินออกไปสักพักแล้วจึงชวนเพื่อนสาวคุยขึ้นมามีอะไรหรือซาเอะจังเมื่อตอนที่โคบายาชิคุงมาหน้าฉันเห็นดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงด้วยนะบ้านหน้าตาฝาดมัง
นานาโกะตอบตามความจริงเธอไม่เห็นว่าดวงตาของยูเอะจะมีสีอื่นเลยทำไมซาเอะจึงเห็นว่าดวงตาของยูเอะเปลี่ยนสีได้ละมันคงเป็นเรื่องน่าขำไปแล้วงั้นเหรอแต่ซาเอะเห็นจริงๆเธอมองแล้วมองอีกก็เห็นว่าดวงตาข้างหนึ่งของโคบายาชิยูเอะเปลี่ยนสีได้แล้วเป็นดวงตาสีม่วงแดงที่สวยงามมากๆหรือว่าเพราะแสงแดดทำให้เธอมองพลาดแต่อาจจะจริงเพราะเธออดหลับอดนอนมาหลายวันเมื่อจบบทสนทนาทั้งสองสาวจึงรับประทานอาหารตามปกติที่โรงอาหารยามนี้ริวอิจิกับซากุระได้ที่เรียบร้อยแล้วคงเพราะคิดว่ายูเอะอาจจะมาไม่ทันซากุระเลยเสนอให้ริวอิจิสั่งข้าวเที่ยงเผื่อให้ยูเอะได้อย่างน้อยมาถึงจะได้ไม่ต้องรอนานริวอิจิคิดว่าไอเดียดีมากๆใช้ได้เลยเขาจึงสั่งอาหารเป็นชุดแทนระหว่างรออาหารจากป้าแม่ครัวเขาจึงมานั่งคุยกับซากุระไปพลาง3 วันแล้วที่หมอนั่นไม่มาจะเป็นอะไรหรือเปล่าซากุระเหลือบมองแฟนหนุ่มเธอรู้ว่าริวอิจิกำลังพูดถึงใครอย่างน้อยเธอก็รู้จักเพื่อนสนิทคนนี้ของริวอิจิมานานก่อนที่เธอจะตัดสินใจสารภาพรักกับริวอิจิเพราะเพื่อนสนิทของริวอิจิคนนี้ก็มีส่วนถ้าเป็นห่วงก็ไปหาเขาซะสิไม่เอาตอนนี้ขอดูแลยูเอะก่อนเขาเป็นห่วงยูเอะมากกว่าเพราะยูเอะเพิ่งมาอยู่เมืองนี้ส่วนอีกฝ่ายเป็นคนเมืองนี้ถ้าเขาหายไปเป็นอาทิตย์อีกล่ะซากุระเสริมเพราะรู้เรื่องอาการป่วยผิดแปลกของเพื่อนสนิทคนนี้ของริวอิจิดีแต่ถึงอีกฝ่ายจะหายจากการเรียนไปนานแต่เรื่องการเรียนกลับไม่ส่งผลอะไรแค่สอบซ่อมบางวิชาเท่านั้นถ้าหายไปแบบนั้นฉันจะแวะไปหาเธอไปด้วยไหมไปสิซากุระยิ้มพายูเอะไปด้วยก็ดีนะทั้งสองตกลงกันเรียบร้อยก่อนป้าแม่ครัวจะเรียกให้มายกเอาอาหารที่สั่งเป็นอะไรไปนะยูเอะนายดูเหนื่อยนะริวอิจิเอ่ยทักเมื่อยูเอะเดินมานั่งยังโต๊ะที่เขานั่งจองอยู่บนโต๊ะมีอาหารชุดที่สั่งมา3ที่มองออกไม่ยากว่าที่1นั้นให้เขาไม่มีอะไรหรอกแต่ว่านะขอบใจที่สั่งอาหารให้ถ้าจะขอบคุณไปขอบคุณยายซากุระเถอะยายนั่นเสนอความคิดสั่งเผื่อให้นายกลัวว่านายจะมาไม่ทันยูเอะหันไปทางเด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างๆริวอิจิขอบคุณมากนะซากุระจังเด็กสาวยิ้มรับพลางโบกมือไม่เป็นไรยูเอะคุงเป็นเพื่อนสนิทของริวอิจิก็เหมือนเพื่อนของฉันอยู่แล้วจ้ะริวอิจิสายหน้าอย่างเบื่อหน่ายก่อนที่จะทานอาหารต่อโดยไม่สนใจหลังจากทานอาหารเรียบร้อยซากุระจึงขอตัวไปรวมกลุ่มกับเพื่อนปล่อยให้ริวอิจิกับยูเอะอยู่กันตามลำพังทั้งสองจึงตัดสินใจไปเดินเล่นเพื่อเป็นการย่อยอาหารจนกระทั่งมาหยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทั้งคู่จึงเลือกนั่งพร้อมกับนั่งดูพวกเด็กนักเรียนปี1เล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานนี่ยูเอะริวอิจิเอนกายลงนอนโดยมียูเอะนั่งอยู่ข้างๆมีอะไรหรือนายมีเรื่องอะไรปิดบังหรือเปล่าแม้ริวอิจิจะเป็นคนเถนตรงซื่อๆแต่ตอนทานข้าวกลางวันเขาเห็นยูเอะมีท่าทางผิดสังเกตแต่ตอนนั้นไม่ได้ถามออกไปเพราะมีซากุระนั่งทานอาหารอยู่ด้วยแต่เห็นซากุระดูปกติไม่ได้ผิดสังเกตเขาจึงเลือกไม่ถามอะไรทำให้นายคิดอย่างนั้นยูเอะเองก็สงสัยเขาถอนหายใจจนผิดสังเกตตอนมาถึงโรงอาหารหรือเปล่านะฉันเห็นนะตาของนายหน้าพอยูเอะได้ยินเลือดในกายพลางเย็นเยียบฉับพลันขึ้นมาเขาอึ้งและนิ่งเงียบก่อนขบริมฝีปากตนเองเบาๆสิ่งที่เขามีนั้นคือดวงตาที่สามารถมองเห็นวิญญาณหรือแม้แต่สัมผัสบางอย่างมันจะปรากฏขึ้นเพียงครู่เดียวเท่านั้นนายเห็นมันตอนไหนยูเอะเอ่ยถามอดไม่ได้ที่จะเอามือยกขึ้นปิดดวงตาข้างหนึ่งเอาไว้ราวกับคิดสัมผัสมันก็ตอนที่นายเดินมานั่งหน้าสิมันเป็นเพียงแค่ครู่เดียวแต่ฉันก็รับรู้ได้อย่างนั้นเหรออาจจะมีแค่นายเท่านั้นละมังที่เห็นริวจังยูเอะถอนหายใจคงไม่มังอย่าคิดมากเลยขนาดดวงตาของฉันที่นายเคยบอกยังไม่เห็นปรากฏเลยริวอิจิยิ้มอย่างไม่ใส่ใจใครว่าละมันไม่ได้หายไปหรอกผมยังเห็นอยู่บ่อยๆอุบยูเอะรีบปิดปากของตนเองพร้อมกับมองร่างสูงที่หันมาจ้องเขาอย่างตาโตนายว่าไงนะยูจังเล่าทุกอย่างมาให้หมดแต่ว่าริวจังริวอิจิยังคงจับจ้องอีกฝ่ายยูเอะจึงต้องเล่าทุกอย่างช่วยไม่ได้จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเดินไปไหนด้วยกันริวจังน่าจะสัมผัสได้ก่อนผมเสมอถึงมันจะเบาบางเพราะอย่างนั้นเวลาที่เราอยู่ด้วยกันริวจังก็จะไม่ค่อยเห็นดวงตาของผมอาจเป็นเพราะริวจังเป็นคนคอยปกป้องวิญญาณพวกนั้นเลยไม่ได้เฉียดเข้าใกล้ผมเลยแต่ผมจะเห็นในดวงตาข้างหนึ่งของนายถ้าไม่เกิดเรื่องร้ายจริงๆดวงตาของผมก็จะไม่ปรากฏร่างสูงนิ่งเงียบเขารู้สึกแปลกใจอย่างมากนั้นอาจเป็นเหตุผลที่เขาไม่ค่อยได้เห็นดวงตาที่งดงามนั้น
ถ้าไม่มีเรื่องร้ายแรงจริงๆอีกอย่างเวลาเขาอยู่ใกล้เขามักจะรู้สึกสงบลงแต่นั้นก็เป็นแค่ทฤษฎีของยูเอะจะเรื่องจริงหรือไม่ก็คาดเดาไม่ได้อย่างนั้นหรอกเหรอแม้จะเอ่ยออกมาแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีริวจังไม่เป็นอะไรใช่ไหมยูเอะถามย้ำเพราะดูจากสีหน้าอีกฝ่ายเหมือนกำลังสับสนเขาเองก็อธิบายรายละเอียดชัดเจนได้ไม่มากเพราะไม่รู้ว่าคุณสมบัติเบื้องลึกของริวอิจิคืออะไรแต่ที่ยูเอะรู้หากเจออะไรผิดสังเกตหากมีริวอิจิอยู่จะเห็นดวงตาของริวอิจิเป็นสีแดงแม้จะวูบเดียวในใจของยูเอะจึงรู้สึกปลอดภัยก็นั่นแล้วเรื่องที่นายเจอมาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าริวจังไม่เป็นอะไรหรือถามย้ำตอนนั้นทำให้ริวอิจิรู้สึกหงุดหงิดและคนสับสนราวกับว่าตัวริวอิจิโง่ไม่หรอกเล่ามาเถอะริวอิจิบอกปัดแล้วอยากให้ยูเอะอธิบายยูเอะจึงเลิกถามแล้วคิดจะเล่าได้ตอนนั้นก่อนที่ผมจะเดินออกมาจากห้องผมสัมผัสอะไรบางอย่างได้หน้ามันเย็นเฉียบมากๆทุกอย่างในห้องก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงและผมก็ได้ยินเสียงหยดน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะริวอิจิถามขัดฟังให้จบก่อนสิผมได้ยินมาจากทางที่คุณคิตามิยะนั่งหน้ามันก็เป็นอย่างที่คิดคุณคิตามิยะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้แล้วนายจ๊ะยูเอะแค่ยิ้มรอยยิ้มนั้นเล่นทำเอาริวอิจิเกิดความรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาริวจังเอาเป็นว่าเย็นนี้ฉันกลับบ้านเป็นเพื่อนนายดีกว่าริวอิจิเสนอเขาไม่ไว้ใจกลัวยูเอะเข้าไปพัวพันเรื่องแปลกๆแล้วซากุระจังล่ะนายไม่ไปส่งเธองั้นเหรอไม่เป็นไรหรอกฉันจะให้ยายซากุระกลับกับมาโดกะก็แล้วกันเขาโบยให้เพื่อนซากุระยูเอะยิ้มเล็กน้อยเขารู้สึกดีใจที่ริวอิจิยังคงเป็นห่วงเขาเหมือนเดิมยูเอะลุกขึ้นสิริวอิจิลุกขึ้นยืนก่อนจะยื่นมือไปหายูเอะทำไมเหรอพักเที่ยงยังไม่หมดเลยนะเราไปที่อื่นดีกว่ามีที่หนึ่งที่อยากพาไปยูเอะได้ยินดังนั้นจึงยื่นมือข้างหนึ่งส่งไปให้ริวอิจิรีบดึงยูเอะให้รีบลุกขึ้นทำเอายูเอะเจ็บเล็กน้อยและงุนงงกับการกระทำของอีกฝ่ายอารมณ์ของริวอิจิดูแปลกไม่สงบนิ่งไม่เป็นตัวเองริวจังทำอะไรน่ะริวอิจิไม่ตอบเขาพายูเอะมายังที่ลับตาคนก่อนจะพาเขาเข้าไปพิงกับต้นไม้ที่มีพุ่มไม้ขึ้นปกปิดโดยรอบนี้เป็นสถานที่ลับของฉันริวอิจิเอียงใบหน้าเข้ามาใกล้ยูเอะก็เขินเล็กน้อยได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่ายใกล้พวงแก้มที่ลับยูเอะคล้ายลังเลเพราะอีกฝ่ายดูแปลกๆคล้ายกับสติไม่มั่นคงแถมบริเวณนี้สัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นและอบอุ่นราวกับมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นยูเอะมองไปยังหลังพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลเขารู้สึกว่ามีใครบางคนนอนอยู่ตรงนั้นแม้จะมองไม่เห็นคาดเดาไปมาว่าคนหรือไม่ใช่คนจึงหันไปมองริวอิจิราวกับว่าอยากเห็นแววตาแต่พอสบตาอีกฝ่ายดวงตาสีน้ำตาลนั้นกลับไร้แววจู่ๆริวอิจิสวมกอดอีกฝ่ายทันทีทำเอาเด็กหนุ่มตกใจจึงรีบดันร่างอีกฝ่ายออกขออยู่แบบนี้สักหน่อยรู้สึกสบายใจริวอิจิกอดอีกฝ่ายแน่นขึ้นร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยราวกับพยายามควบคุมความสั่นไหวแต่มันดันกระตุ้นเขามากกว่ายูเอะอ้าปากงุนงงที่ถูกอ้อนอดไม่ได้ที่จะยกมือลูบแปะหลังอีกฝ่ายสบายใจได้หรือยังฉันรู้สึกกังวลถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกลัวบางอย่างกลัวจะเสียนายไปให้กับความมืดมิดถ้าหากฉันกอดนายไว้แบบนี้นายก็จะไม่หายไปไหนยูเอะหัวเราะเล็กน้อยบ้าหรือไงผมไม่หายไปไหนหรอกแต่ยังไงก็ขออยู่แบบนี้สักพักเถอะริวอิจิบหน้าลงไปยังต้นคอยูเอะรู้สึกขนลุกเป็นครั้งแรกที่มีคนทำอย่างนี้กับริมฝีปากร้อนแนบที่ลำคอทำให้ยูเอะก็เขินกระอักกระอ่วมแต่สายตาก็อดชำเลืองไปยังหลังพุ่มไม้ไม่ได้เหมือนมีอะไรขยับยูเอะรู้สึกเจ็บแปบๆที่ต้นคอริวอิจิเป็นคนทำมันอีกฝ่ายได้ฝังรอยลงไปไม่ไหวแล้วยูเอะรู้สึกถึงบางอย่างเขารีบดันร่างอีกฝ่ายพร้อมกับร้องโวยวายออกมาโกรธแล้วนะได้สติหน่อยริมฝีปากถูกประกบลงบนริมฝีปากยูเอะถึงกับหวาดกลัวขึ้นมารู้สึกว่านี้ไม่ใช่ริวอิจิถึงแม้เขาจะโดนจูบแต่นั้นก็เป็นเรื่องรองลงมาเพราะในตอนนี้ดวงตาที่เขาจับจ้องได้กลายเป็นสีม่วงแดงวับวับที่จับจ้องในตาสีแดงของอีกฝ่ายดวงตาที่เคยปรากฏแค่ข้างเดียวกลับปรากฏขึ้นทั้งสองข้างอย่างไม่น่าเชื่อให้ตายเธอริวอิจิมันเกิดอะไรขึ้นกับนายอีกฝ่ายยังคงจูบยูเอะได้สติจึงเม้มริมฝีปากสั่นระริกเนื่องจากร่างกายรู้สึกหนักอึ้งและอ้อมกอดที่แข็งแกร่งแต่จู่ๆริวอิจิกลับนิ่งในตาสีแดงเริ่มจางหายยูเอะผลักอีกฝ่ายออกเขามองดูร่างที่ค่อยๆซุดลงนอนลงไปกับพื้นริวอิจินายเป็นอะไรไป
ดวงตาของเด็กหนุ่มค่อยๆรู้สึกตัวดวงตาสีน้ำตาลกระพือลืมขึ้นอย่างยากลำบากริวอิจิรู้สึกปวดหัวไม่รู้ว่าเขาหมดสติไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่พอปรับสายตามองไปรอบๆก็เห็นคนคนหนึ่งนั่งเฝ้าเขาอยู่ยูเอะริวอิจิเอ่ยเสียงเบาๆราวกับคนปวดหัวริวจังรู้สึกยังไงบ้างยูเอะหน้าขึ้นสีเล็กน้อยเด็กหนุ่มยังคงจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองได้จึงรู้สึกว่าริวอิจิอาจจะจำได้แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงริวอิจิกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างงุนงงนายจำไม่ได้เหรอจำได้แค่ว่ากอดนายเท่านั้นและนอกจากนั้นก็จำไม่ได้หรือว่าฉันเป็นลมไปอุ้ยหน้าอายชะมัดริวอิจิกล่าวท่าทางสับสนแต่น้ำเสียงไม่เหมือนคนโกหกยูเอะได้แต่พยักหน้ารับเขาไม่กล้าเอ่ยเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าถูกอีกฝ่ายจูบต้องมีบางอย่างแน่ๆแล้วสิ่งนั้นที่อยู่หลังพุ่มไม้นั้นคือสิ่งลี้ลับที่มีพลังงานมากพอจะทำให้จิตใจริวอิจิปั่นป่วนได้สงสัยคงต้องไม่ให้ริวอิจิไปที่ลับตรงนั้นแล้วยูเอะคิดเองเสร็จสับแต่นั้นไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะหลังพุ่มไม้ตรงนั้นมีคนนอนอยู่จริงๆและเป็นคนที่ยูเอะเฝ้ารอที่จะได้พบเจอถ้าตื่นแล้วก็กลับไปเรียนต่อกันเถอะยูเอะตัดสินใจชักชวนริวอิจิที่ฟื้นแล้วกลับไปเรียนในที่สุดก็หมดเวลาเรียนของวันนี้ลงทุกคนต่างพากันแยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติซากุระก็ออกไปช้อปปิ้งกับกลุ่มเพื่อนๆเธอโบกมือลาริวอิจิที่เป็นเวรทำความสะอาดเขาถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายมองเพื่อนบางคนที่ทยอยกลับริวอิจิยืนคุยกับกลุ่มเพื่อนของตัวเองเห็นว่าวันนี้หมอนั่นมาโรงเรียนเมื่อช่วงเที่ยงแต่ก็ไม่เห็นว่ามาเข้าเรียนตอนไปห้องพยาบาลก็ไม่เจอบางทีอาจจะกลับไปก่อนทำให้ริวอิจิอดเจออีกฝ่ายเขาคิดว่าวันนี้ไปเยี่ยมไม่ได้เพราะจะพายูเอะกลับไปส่งที่บ้านตนจึงบอกลาเพื่อนแล้วกลับมากวาดพื้นต่อพร้อมบ่นอุบอิบให้ตายสิทำไมฉันต้องได้มาทำความสะอาดด้วยนะอย่าบ่นเลยช่วยไม่ได้นี้ที่นายมาเป็นเวรทำความสะอาดวันนี้ยูเอะแย่อีกฝ่ายถึงแม้เขาจะพูดคุยอยู่กับริวอิจิแต่สายตาก็มองยังเด็กสาวคิตามิยะซาเอะซึ่งก็เป็นเวรทำความสะอาดวันนี้เช่นกันทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดีบรรยากาศเย็นลงทุกทีทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกับหมดเวลานี้นักเรียนคนอื่นๆเริ่มทยอยกันเก็บของและต่างพากันทยอยกันกลับหลังเสร็จเวรทำความสะอาดริวอิจิและยูเอะก็เช่นกันเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วจึงรอกลับแต่วันนี้พวกเขารอใครบางคนคุณคิตามิยะยูเอะขณะที่ตัวของเจ้าหล่อนดูเหมือนจะมีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งบัดนี้กำลังเปลี่ยนเป็นสีส้มบ่งบอกถึงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าในอีกไม่นานมีอะไรหรือคะเธอกล่าวอย่างตื่นตระหนกมองเพื่อนร่วมชั้นทั้งสองให้พวกเราไปส่งไหมยูเอะเสนอตัวริวอิจิรู้แล้วว่ายูเอะยังไม่คุ้นกับเส้นทางแต่การเสนอตัวนี้ทำให้ริวอิจิคาดไม่ถึงจึงเดินเข้าไปหานายยังจำเส้นทางในเมืองไม่ได้ยังกล้านะริวอิจิกัดเบาๆให้กับเพื่อนอะไรล่ะริวจังก็ผมมีริวจังอยู่นี้ไม่หลงหรอกแล้วอีกอย่างจะปล่อยให้เด็กผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียวตามลำพังได้ยังไงจริงไหมยูเอะหันมาทางเด็กสาวเธอมีสีหน้าโล่งอกราวกับมีตัวช่วยก็ได้ซาเอะตอบรับเอาล่ะคิตามิยะเดินนำไปเลยยูเอะผายมือเชิญให้เด็กสาวเป็นคนเดิมนำริวอิจิสีหน้าเซ็งๆกับการกระทำของเพื่อนสนิทความรู้สึกอันหนาวเหน็บเริ่มปรากฏขึ้นเสียงอีการ้องอย่างบ้าคลั่งทำเอาทั้ง3คนตกใจหยุดอยู่กับที่พร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมายโดยเฉพาะเด็กสาวที่มีสีหน้าตื่นตระหนกวิ่งมาหลบข้างหลังของยูเอะทำเอาริวอิจิหัวเสียเขาแหกปากร้องด่าอีกาอย่างหงุดหงิดเขาเองก็ไม่ค่อยชอบบรรยากาศแบบนี้เสียเท่าไหร่ช่วงเวลาตอนนี้โพลเพลดวงตะวันฉายแสงสีส้มเงาดำที่ทอดลงมายังบนถนนดูคล้ายอยู่ในเขตแดนต่างมิติคนทั้ง3อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเฮือกหนึ่งก่อนจะเริ่มเดินต่อซาเอะรู้สึกว่าเวลาเดินกลับบ้านยามนี้ช่างยาวนานเมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีนะโคบายาชิคุงเด็กสาวขึ้นทั้งสองมองเด็กสาวที่ดูเหนื่อยล้ามีอะไรยูเอะเป็นฝ่ายตอบเขามองเด็กสาวที่ยืนมาหลบด้านหลังคือว่านะฉันรู้ว่าไม่สมควรมาอะไรตอนนี้แต่ว่าเรื่องนั้นน่าหรือยูเอะไม่ได้ยิ้มแต่มองไปทางด้านหลังเด็กสาวยืนงงเธอดูกระอักกระอ่วมก็ข้างๆตัวของเธอเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยตามรู้ได้ยังไงจู่ๆบรรยากาศโดยรอบเริ่มเย็นลงทุกทีทุกอย่างดูจะเงียบลงสายลมพัดผ่านหมู่แมกไม้ให้สั่นไหวเสียงหยดน้ำที่ไม่อยากได้ยินก็เกิดขึ้นทั้ง3หยุดนิ่งไม่อะไรออกมาพวกเขามองไปยังจุดเดียว
ร่างดำทมิฬค่อยๆคลานมากับพื้นอย่างช้าๆมาแต่ไกลพร้อมกับหยดน้ำที่ดังขึ้นมาเรื่อยๆเม็ดเหงื่อก้อนโตค่อยๆไหลซึมลงมาจากร่างกายของทั้ง3เด็กสาวปากสั่นเธอค่อยๆชี้ให้ยูเอะได้ดูคานาเอะซาเอะตกใจเรียกชื่อใครบางคนออกมาขณะที่ยืนขายังสั่นตัวสั่นกับการปรากฏตัวของเงาดำที่โผล่พ้นค่อยๆคลานออกมาจากเงามืดทุกคนราวกับถูกตรึงให้ยืนมองสิ่งนั้นที่ค่อยๆคืบคลานมาทางพวกเขาจนขยับไม่ได้ยูเอะเรียกสติตนเองในตาสีม่วงแดงเริ่มปรากฏเด็กหนุ่มพยายามยึดตัวของเขาให้มั่นเพื่อเผชิญกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าคุณคิตามิยะยูเอะเรียกชื่ออีกฝ่ายจนเธอสะดุ้งทั้งหมดเหมือนได้สติแต่ยังขยับได้ไม่ดีคานาเอะขอโทษซาเอะปากพึมพำราวกับหวาดกลัวจริงๆทั้ง3ยังคงมองเห็นเงานั้นแม้จะปรากฏในเงามืดแต่ก็ไม่ออกมาต้องแสงสีส้มสว่างราวกับเปลวเพลิงแต่แสงสว่างไม่ยั่งยืนมันค่อยๆลดหายทำให้ร่างนั้นคลานมาต่อทั้ง3หันไปมองร่างที่ชุ่มไปด้วยน้ำที่เริ่มปรากฏรูปร่างในเงามืดเนื้อตัวคล้ำเขียวน่ากลัวปากซีดจัดแม้ร่างนั้นจะยังคงความเป็นเด็กอายุ8 ขวบก็เถิดแต่ก็สร้างความน่ากลัวไม่น้อยยูเอะเริ่มสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายที่มีหลากหลายอารมณ์ตกใจหวาดกลัวทรมานเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือตะโกนอย่างบ้าคลั่งเด็กหนุ่มถึงกับทรุดลงกับพื้นทันทีตัวสั่นระริกเด็กสาวนั่งลงกับพื้นเธอร่ำให้อย่างหวาดกลัวริวอิจิเห็นท่าจะไม่ดีเขาเองก็มีความหวาดกลัวอยู่ไม่น้อยเช่นกันร่างเล็กนั้นคลานมือเขียวช่ำเอื้อมมือจะสัมผัสร่างบางที่นั่งอยู่อีกนิดก็จะถึงแล้วไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับพวกเราริวอิจิแผดเสียงดังร่างซีดเขียวคล้ำในเงามืดพละออกแล้วจางหายตัวไปอย่างรวดเร็วบรรยากาศอันหนาวเย็นจางหายความอบอุ่นได้กลับมาอีกครั้งเด็กหนุ่มซุดตัวลงกับพื้นอย่างโล่งอกไหวไหมคุณคิตามิยะยูเอะไปประคองเพื่อนร่วมชั้นพวกเขาตัดสินใจรีบเดินออกจากบริเวณนี้ทันทีแต่ซาเอะเดินไม่ไหวพวกเขาจึงหยุดพักที่มานั่งใกล้สวนสาธารณะพร้อมกับกดน้ำอัดลมมาดื่มให้รู้สึกสดชื่นคุณเล่าให้พวกเราฟังได้หรือเปล่ายูเอะเป็นฝ่ายเอ่ยถามซาเอะท่าทางราวกับหมดหนทางจึงเงยหน้ามองยูเอะก่อนจะค่อยๆเล่าไปพร้อมเสียงสะอื้นเล็กน้อยคนนั้นชื่อคานาเอะเธอเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันซาเอะเริ่มนึกย้อนเวลาไปนานแสนนานสมัยที่เธอกับคานาเอะเป็นเพื่อนกันตอนนั้นพวกเรากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่เล่นกับพวกเด็กในหมู่บ้านฉันเป็นคนหาแต่ฉันหาเธอไม่เจอจนแจ้งผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจนกระทั่งมาพบอีกทีก็นอนนิ่งอยู่ในบ่อน้ำแล้วซาเอะกลืนน้ำลายเฮือกก่อนจะพูดต่อเธอมาปรากฏตัวให้ฉันเห็นเมื่อ3 วันก่อนเธอจะมาพาฉันไปอยู่ด้วยเด็กหนุ่มทั้ง2ต่างหันมามองหน้ากันยากที่จะคาดเดาพวกเขาไม่รู้จะทำยังไงเมื่อได้ยิน3 วันที่อีกฝ่ายเผชิญกับเรื่องแบบนี้คืนนี้จะกลับมาหาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจคืนนี้ห้ามนอนหลับไหวหรือเปล่ายูเอะรู้สึกว่าต้องหาทางแก้ไขแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอีกฝ่ายยังไงน่าจะไหวซาเอะที่มีสีหน้าอิดโรยเหมือนคนอดหลับอดนอนพยักหน้าดูเธอมีความหวังขึ้นมาบ้างบอกให้พ่อแม่พาไปวัดดีกว่าที่บ้านหมอนั่นอาจจะช่วยขจัดภัยร้ายได้ริวอิจิเอ่ยทำให้ซาเอะเข้าใจว่าหมอนั่นที่ริวอิจิเอ่ยคือที่ไหนเข้าใจแล้วขอบคุณทั้งสองมากงั้นไปส่งยูเอะยิ้มในที่สุดทั้งสองก็พาเด็กสาวมาส่งถึงบ้านยูเอะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อและแม่ของคิตามิยะฟังดูเหมือนทั้งสองท่านก็รู้มาอยู่บ้างถึงการตายของคานาเอะแล้วยิ่งฟังเรื่องพวกนี้พวกเขาเพียงแค่แสดงสีหน้าแปลกใจกึ่งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างว่าลูกสาวเจออาจเป็นแค่ความคิดมากจากนั้นทั้งคู่จึงลากลับบ้านยูเอะนายเป็นอะไรไหมริวอิจิเอ่ยถามอย่างเป็นห่วงเมื่อครู่ไม่ได้ถามมัวแต่สนใจสิ่งที่คิตามิยะพูดตอนนี้เลยย้อนถามก็แค่กลัวๆนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเขายิ้มแต่คำว่าไม่เป็นไรแล้วดูท่าทางจะไม่จริงยูเอะแม้จะเคยเจอเรื่องราวลี้ลับมาตั้งแต่เด็กแต่เขาไม่คุ้นชินกับมันเพราะมีดวงตาเขาจึงรอดปลอดภัยมาตลอดริวจังยอดไปเลยแค่ไล่สิ่งเหล่านั้นก็หายไปแล้วยูเอะกล่าวชมเขารู้สึกว่าริวอิจิมีพลังแตกต่างจากเขาอีกฝ่ายเหมือนมีพลังในการขับไล่และปกป้องเมื่อเผชิญกับสิ่งนั้นดวงตาพวกเขาต่างก็เปลี่ยนสีแม้จะไม่ได้นานก็พอให้รู้ว่าเจอสิ่งลี้ลับแต่ไม่รู้ว่าคิตามิยะซาเอะจะรับรู้และเห็นหรือเปล่าไปถามตอนนี้ก็คงตอบไม่ได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆรู้สึกว่าต้องไล่ริวอิจิคิดเพียงว่าต้องทำอะไรสักอย่างให้พวกเขาปลอดภัยอยากปกป้องยูเอะและปกป้องตัวเองเหมือนความหวาดกลัวยามนั้นจึงไม่กลัวกล้าเผชิญหน้ากับมันแต่พอมาคิดแล้วเขากลัวยูเอะเจออันตราย
จู่ๆก็คว้ามือยูเอะเข้ามากุมมือเดินมือเรียวหนากุมมือบีบอีกฝ่ายเบาๆยูเอะไม่ได้ดึงแต่จับสังเกตสีหน้าของเพื่อนสมัยเด็กเป็นอะไรอีกล่ะถามด้วยความห่วงใยฉันคิดมาตลอดตั้งแต่เจอนายริวอิจิเขาหันมองยูเอะพลางยิ้มปริ่มดูหน้ามองและสดใสยูเอะเห็นแล้วอบอุ่นและผ่อนคลายคิดอะไรคิดว่าฉันชอบนายยูเอะเหมือนจะอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกราวกับคำพูดที่จะถูกกลืนลงไปในลำคอจนเด็กหนุ่มหน้าแดงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาแต่นั่นริวอิจิทำลงไปไม่ได้สติจำไม่ได้จึงค่อยหลบสายตาเล็กน้อยขอบคุณยูเอะมีหลายอย่างที่จะแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อริวอิจิเห็นดังนั้นเขาเหมือนจะเดาออกว่ายูเอะอาจจะไม่ได้คิดกับเขามากแถมริวอิจิยังมีแฟนอยู่แล้วเอาล่ะถือว่าบอกไปแล้วไม่ใช่ว่าจะให้นายตอบรับนะแค่อยากบอกให้รู้ริวอิจิตัดบทไม่ให้มันอึดอัดไปมากกว่านี้ริวอิจิใช้เวลาไม่มากก็มาส่งยูเอะถึงบ้านก่อนจะขอตัวแล้ววิ่งกลับไปทันทีระหว่างทางเขาไม่ได้วิ่งกลับบ้านแต่วิ่งไปยังวัดที่เพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขาอาศัยอยู่ที่นั่นบริเวณนั้นแม้ว่ามันจะเงียบสงบแต่การปรากฏตัวของเด็กหนุ่มทำให้เจ้าอาวาสออกมามองมาเยี่ยมปู่ริวอิจิยิ้มวันนี้ขอค้างที่นี่นะหมอนั้นหายเป็นแค่ยังปู่ที่ถูกเรียกแสดงสีหน้าปลงก่อนสายหน้าเบาๆแล้วปล่อยให้อีกฝ่ายเข้ามาพร้อมกับให้คนโทรไปแจ้งที่บ้านยามางิชิวันนั้นริวอิจิจึงอยู่นอนค้างแล้วคุยกับเพื่อนสนิทเล่าเรื่องต่างๆของยูเอะน่าสนใจสักวันจะไปเจอให้ได้ยามเช้ามาเยือนอีกครั้งนี้ทำเอาทุกคนในห้องเรียนถึงกับเสียใจเมื่อพวกเขาได้รับข่าวร้ายเมื่อเพื่อนร่วมชั้นเรียนคิตามิยะซาเอะได้เสียชีวิตในตอนเช้าเนื่องจากขาดอากาศหายใจทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่พวกเราไม่อาจรู้ก็คือความตายของเธอเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังของเด็กสาวนั่นเองจบตอนที่3จบแบบงงๆละสิเรื่องราวทั้งหมดเหมือนมีทั้งรอดและไม่รอดเพราะเราไม่ได้ให้ตัวละครเก่งแก้ไขได้ทุกปัญหามันมีปัจจัยขึ้นอยู่กับคนรอบข้างด้วยผสมกับความลี้ลับที่คาดเดาไม่ได้แม้ตัวละครจะมีพลังแต่เหมือนตัวละครจะใช้ไม่เป็นต้องไปฝึกฝนกันในเรื่องแต่ก็มีบางตัวละครที่เหมือนจะขับไล่ได้ก็ตามดังนั้นเรื่องราวแต่ละตอนจะมีความลี้ลับแตกต่างกันตัวเอกยังออกไม่หมดรอคอยก่อนนะคะฉากที่ริวอิจิเหมือนผีสิงไปจูบยูเอะจริงๆเพราะได้รับผลกระทบจากพลังยูเอะและพลังใครบางคนซึ่งเป็นตัวเอกอีกคนแต่มันมีผลในเรื่องด้วยบอกไม่ได้ความลับหากชอบเนื้อเรื่องสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดแล้วพบกันใหม่ค่ะ